สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight IT ครับวันนี้ผมก๊อฟ IT Man นะครับจะแนะนำฟังก์ชันคีย์ลัดใน Windows 10 ครับ3ฟังก์ชันนะครับที่จะมาใช้งานในชีวิตประจำวันที่ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานเกี่ยวกับหน้าจอนะวันนี้ผมแนะนำจริงๆมันมีเยอะนะครับมันมีประมาณ21ฟังก์ชันคีย์นะในการกดเข้าไปนะครับผมขออนุญาตแนะนำ3คีย์แล้วกันนะครับเพื่อความสะดวกและง่ายดายในชีวิตประจำวันด้วยนะเริ่มต้นครับฟังก์ชันแรกที่ผมอยากแนะนำคือฟังก์ชันซูมนะครับเราคงเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายคนหรือเราเองต้องการที่จะซูมภาพอย่างเช่นเราคลิกเมาส์ไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วอยากจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆบางทีมันไม่ชัดใช่ไหมครับเราทำยังไงล่ะก็กดปุ่ม Windows นะปุ่มรูป Windows นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับนะครับแล้วกดอีกทีนึงครับเห็นไหมฮะมันจะซูมภาพจาก 100% ไป 200% ก็ซูมเข้าไปได้ละแล้วเราก็เลื่อนเมาส์ไปบางทีเราต้องการพรีเซนต์งานหรือต้องการเข้ามาอธิบายอัดคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับแก้ไขตรงนี้นะครับอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถอธิบายโดยการกดฟังก์ชันซูมเข้าไปได้นะครับแล้วก็กดซูมเอาออกก็คือกดลบครับ Windows แล้วกดลบนะนี่คือฟังก์ชันที่เราใช้งานผ่านฟังก์ชันคีย์บอร์ดบน Windows นะครับก็คือกดปุ่ม Windows แล้วก็กดเครื่องหมายบวกกับลบนะครับอันที่2ครับเป็นฟังก์ชันสลับหน้าจอนะครับคือหลายคนใช้งานโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับหรือคอมพิวเตอร์นะครับบางครั้งต้องการต่อหน้าจอเพิ่มแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ปัญหาเราเจอคือในส่วนของโน้ตบุ๊กก็คือกดไม่เหมือนกันเลยบางคนบางยี่ห้อกด F4 บางคนกด F5 อย่างเงี้ยวันนี้เรามาใช้ฟังก์ชันเดียวกดเหมือนกันหมดครับไม่ว่าจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กกี่เครื่องก็ใช้แบบเดียวกันหมดเลยก็คือกดปุ่ม Windows กด P ครับจากนั้นคุณจะเห็นนี่ฮะตอนนี้ผมใช้เป็น X10 นะครับผมมี2หน้าจอสามารถกดเป็น Duplicate ก็ได้กดเป็นสกรีนเดียวก็ได้หรือกดเป็นคือ Only Screen ก็คือ Only Screen ข้างนอกนะครับอย่างเช่นเรากดเป็นโปรเจคเตอร์หรือกดเป็นทีวีอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับกดปุ่ม Key Windows และกด P นะครับอีกฟังก์ชันสุดท้ายครับที่จะแนะนำก็คือกดปุ่ม Windows ครับและกด Tab อันนี้ก็เรียกว่า Task View นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้ในส่วนของ Windows ของเราเนี่ยมีโปรแกรมหน้าจออะไรทำงานอยู่ปัจจุบันจะมี2หน้าจอของผมก็คือหน้าจอแรกหน้าจอหลักอีกหน้าจอหนึ่งก็จะเป็นหน้าจอโล่งๆอย่างเงี้ยเราเลื่อนเมาส์ไปดูมันก็จะเป็นหน้าจอที่ไม่มีโปรแกรมอะไรติดอยู่แล้วเราสามารถเพิ่มอีกหน้าจอได้ไหมเพิ่มได้แต่เป็นเพิ่มในส่วนโปรไฟล์ในส่วนของหน้าจอครับเวลาเรากดจะได้สลับง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับอีกอันนึงที่เป็นเสน่ห์ของอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกดูว่าหน้าจออันเนี้ยมันจะบอกว่าอดีตของเราเนี่ยเราเคยทำอะไรโปรแกรมไว้อย่างเช่นผมเคยตัดต่อคลิปในส่วนของตัว Sony Vegas ไว้นะครับการใช้งานไปแล้วเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเปิดโปรแกรมนี้ออกมาแล้วก็ใช้งานเลยนี่แหละครับการใช้งานฟังก์ชันคีย์ลัดใน Windows ที่เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับที่ใช้งานอยู่กับ Windows 10 ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับหากชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Cat Fight IT นะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปกับ Cat Fight IT ครับ